สบายดีคือเก่าขายคือเก่ามองน้อยมองใหญ่เด้อทุกคนมองแตงมองหุงสิดาเตรียมพร้อมเต็มที่เดินทางไปขายได้วันนี้เตรียมตัวไปขายอากาศเริ่มหนาวแล้วสวรรค์เขตหนาวแห้งลมพัดโอ้โหตัวธรรมดาเลยลมเย็นจะจ้อยเลยมันเลยซื้อกาแฟได้ไหมค่ะคือว่ายิ้มมายิ้มหรอวะไผวันอาทิตย์บ่ขายคือเก่าบ่กาแฟเขาให้รุ่นท้องบ่เลยได9 โมงอันนี้ก่อนหน่วยบริการเขาจะเปิดวันนั้นประมาณ10 โมงเด้อสิไปโอนหายอะไรปั๊บบรรยากาศหนาวเห็นร้านกล้วยพี่น้องกล้วยขายตามริมทางเลยเห็นบ่เดิมเด้อซื้อกล้วยเด้อกล้วยงามแท้50,000 กี่เอาใส่กันเลยเอาคนละถุงเด้อเรียบร้อยจ่ายไปเนาะเรียบร้อยคะแนนยังหลายดีกับบุรุษเด้อมันยังสอบอยู่เด้ไม่ค่าจะดีหรอกบางคนก็มาขายของไม่คือเก่าเต็มคาราเบลเลย